ที่จริงอะตอนแรกเลยอะไม่คิดว่าจะเข้ากันได้ด้วยซ้วันแรกเจอแบบนิ่งๆตัวขาวๆใส่เสื้อเชิ้ตมาอะไรอย่างเงี้ยหน้าสดเลยแล้วแบบผ่องมากเลยหน้าเขาแบบพอเขารู้จักน่าแบบแกล้ง แกล้งแต่วันแรกที่เจอ ำที่จริงผมมีอดีตเหมือนกันที่อาจจะคล้ายๆกับชินโดนคอมเมนต์ว่าคุณไม่มีความเป็นศิลปินโอกาสครั้งสุดท้าย ถ้าเราเสียตรงเนี้ยไปอะเราจบแล้วคืออยู่กับสิ่งนี้ประมาณ9 ปีแล้วเพิ่งมาบทร้องได้ประมาณ3 ปีเนี่ย อยู่กับสิ่งนี้มาจากทศวรรษ ใช่ ว้าว ตั้งแต่เราเล่นซีรีส์หรือว่าตั้งแต่รู้จักกันมา เราแบบพลาดหลายเหตุการณ์มากที่จริงทุกวันนี้ต้องพูดเลยแบบยอมรับตรงๆเลยว่า อาจจะมีบ้างบางวันที่energyเราเริ่มสลับกันแล้ว ถ้าให้พูดตรงๆแบบไม่ต้องเกรงใจ อีกคนคืออะไรในชีวิตคุณตอนนี้ สำหรับผมว่าตีเป็น ที่มาว่าอยากให้พี่พูดประโยคเหล่านี้ มันมีหลายๆคำที่สามารถทำท่าทางต่างๆนานาได้ ดูซิว่าทำได้กี่ท่า หมูติดปั่น 1 2 3ทำไม สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยแล้วเป็นเกียรติมาก เห เล มือย นกันครับ ดีใจด้วยนะ โอ้ยขอบณ แค่ไม่กี่เดือน ครั นะ บ ภาษาอังกฤษต้องใช้คำว่า you made it ก็คือคุณสำเร็จละ ความฝันที่เราได้มีโอกาสทำสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วรู้สึกไงบ้างอะ รู้สึกว่าเกินความคาดหมายไปแบบเยอะมากๆครับเพราะว่าตอนแรกมันก็มีความคาดหวังในระดับหนึ่งที่แบบว่าเราอยากแบบเฟมัสขึ้นนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่เพราะว่าพี่ๆในค่ายหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ดีใจมากๆเลยครับที่แบบผลตอบรับมันเป็นแบบขนาดนี้อะไรเงี้ยใช่ เป็นยังไงบ้างเพราะมันร้อนๆเลยตอนนี้เพิ่งจบ อ๋อก็ดีใจครับ ครับ ที่ซีรีส์พาเรามาได้ไกลขนาดนี้ แล้วก็เหมือนเป็นเรื่องแรกของพวกเราด้วย ที่ได้รับบทนำเนี่ยแล้วคนชอบด้วยอะไรครับ พี่คิดว่าพอเราได้ทำในสิ่งที่เราไม่คิดว่าในชีวิตนี้มันจะได้ทำแบบมันเหมือนกับไกลมากฝันเนี่ยเพราะมันแต่คุณผ่านมาเยอะมากนะมันไม่ใช่ว่าแบบเพิ่งมาปีนี้แล้วมันก็ทำเลยอ่ะมันสตอรี่ของทั้งคู่จะบอกว่ามันผ่านมาเยอะกว่าจะได้สิ่งนี้แล้วเมื่อมาเจอกัน แล้วลงตัวกับบทกับโปรดักชันกับทีม แล้วกับ ใช่ แน่นอนกระแสของคนติดตามที่เขาต้องสนับสนุนด้วยถูกปะ ใช่ครับ มันเลยลงตัวหมดเลยทุกอย่างอะความสุขที่ได้รับจากคนรอบข้างที่เขามาหาเราอะอะไรที่ได้ฟังแล้วมันชื่นใจอะคำพูดเช่นแบบไหนบ้าง ผมว่าน่าจะเป็นการที่เขาบอกว่าเราอะทำให้เขาผ่านเรื่อง แย่ แย่ๆในแต่ละวันไปได้ ใช่ มันฮีลได้ด้วย ใช่ครับ ใช่ครับเคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึงเป็นงาน private talk พี่คนที่เข้ามาเขาเป็นมีทั้งสองแบบเลย มีทั้งคนที่เป็นหมอจิตแพทย์กับคนที่เป็นผู้ป่วย ครับ คนที่เป็นหมอเขาก็พูดว่าเนี่ยตอนแรกอะไม่รู้จักตีกับปอเลย แต่ว่ารู้จักได้เพราะว่าคนไข้เหมือนแบบ เอาพวกเรา2 คนอะไปนั่งดูหรือว่าอะไรอย่างงี้แบบเหมือนเป็นกำลังใจให้เขาแล้วแบบเขาก็ไปบอกคุณหมอคนนี้อะไรเงี้ยแล้วแบบเขาก็รู้สึกว่าเราทำให้ เขายิ้มได้ ยิ้มได้ มากขึ้น อะไรอย่างงี้ ครับ อะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะเราเองก็ พูดไม่ ถอด ถูก ตัวเองมาเป็นคนดูบ้างดูคาแรคเตอร์ของที่เราเล่นนะในร่วมกับเธอเนี่ย เห็นอะไรในคาแรคเตอร์ของ2 ตัวเนี่ย ที่มันทำให้มันคนที่อาจจะทุกข์อยู่กับชีวิตดูแล้วมันเบาอ่ะเพราะว่าไม่ใช่ทุกเรื่องมันจะทำได้ไงคิดว่าอะไรในเรื่องนี้มันคือจุดที่ทำให้คนเขารู้สึกฮีลมากขึ้นจากการดู ผมว่ามันเป็นคาแรคเตอร์ที่คอนเน็กกับคน อืม ทั้งในความสัมพันธ์ทั้งกลุ่มเพื่อน ครับ ต่างๆ แล้วซึ่งตัวของด้วงเอง ทุกคนหลายๆ คนอยากจะเจอในชีวิต ใช่ จริง เพราะว่าดวงเป็นแบบนิสัยดีมากแบบธงเขียวมาก green flag สุดๆ แล้วก็แบบคือเขาเรียกได้ว่าแบบกรมป่าไม้เลย ใช่ใช่ คนชอบหรือเป็น ในเรื่องเหรอ ในเรื่อง ก็ เป็นแฟน เป็นแฟนกัน เป็นแฟน กันครับ แฟนนะเขาต่างจากเขาที่เป็นกรีนแฟลกยังไงอะ ต่างกันเยอะเลย เพราะว่าชิน อืม จะเป็นคนที่มีปมมาตั้งแต่เด็กครับ แล้วก็มาปลดล็อกอะไรต่างๆ ได้เพราะด้วง อืม มัน represent บางเรื่องของสังคมในความเป็นจริงไหมคือมีคนเข้ามาไม่ได้บอกเขาวิเลตได้กับคาแรคเตอร์เนี่ยเขาวิเลตได้กับปัญหาเนี่ย ที่จริงผมมีอดีตเหมือนกันที่อาจจะคล้ายๆกับชิน อืม ในเรื่องของการแบบเพอร์ฟอร์มบนเวทีอะไรเงี้ยโดนคอมเมนต์ว่าคุณแบบไม่มีความเป็นศิลปิน ครับ ต่าง
น่าจะเหมือนที่ชินโดน พอจะเข้าใจคาแรคเตอร์นั้นบ้าง ใช่ครับ เออ ก็เลยรู้สึกว่าพอมีอะไรมาปลดล็อกอะอย่างในเรื่องก็อาจจะเป็นดวงที่แบบเข้ามาปลดล็อกเราแล้วก็ทำให้เรามั่นใจขึ้น อะไรปลดล็อกชีวิตจริง น่าจะเป็นเพื่อนๆครับถ้าชีวิตจริงฟอร์ดน่าจะแบบเป็นโอกาสครั้งสุดท้าย ที่เราแบบไม่ได้ละ ถ้าเราเสียตรงเนี้ยไปอะเราจบละแล้วมันมี1 อาทิตย์ที่ผมแบบอยู่กับวงทั้งอาทิตย์ แล้วแบบซ้อมทั้งวันแบบทั้งคืนอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ๆก็ปลดล็อกได้ในเรื่องของการแบบเอ็กเพรสเมื่อก่อนผมเป็นคนแบบนิ่งมากๆครับ คือร้องได้ ใช่ครับ แต่ว่ามันไม่ feeling มันไม่มาอย่างนี้ปะ ใช่ครับ น่าจะนิ่งกว่านี้แบบหลายเท่า นิ่งกว่านี้เยอะครับ เพราะนี่พี่รู้สึกว่าคุณก็มีความนิ่ง แต่นึกภาพไม่ออกว่าก่อนหน้าเนี้ยที่บอกว่ามันอาจจะนิ่งมาก นึกไม่ออกว่ามัน นิ่งเลยคือเวลาเพอร์ฟอร์มคือแบบหน้าเดียว ก็มาไกลเหมือนกันเหรอ ก็ดีขึ้นครับดีขึ้น นี่พูดถึงหลายปีหรือยังครับที่ปลดล็อกเรื่องเนี้ย ถ้าปลดล็อกเรื่องนี้น่าจะประมาณ3 ปีครับ ครับ คืออยู่กับสิ่งนี้ประมาณ9 ปีแล้วเพิ่งมาปลดล็อกได้ประมาณ3 ปีที่แล้ว อยู่กับสิ่งนี้มาจะทศวรรษ ใช่ครับ ว้าว สุดยอดมากสุดย โอ้ อด โหสุดยอดมาก นี่เพิ่งทราบ ตลอดมาเขาจะเล่าเรื่องเราวัยเด็กให้ฟังว่าแบบเขาเคยเป็นเทรนนีมาเคยเป็นอะไรมาอย่างเงี้ยคือเขาสู้มาตลอดใช่ ขอถามเอาทีก่อนแล้วกันว่า ครับ ที่ก่อนว่าตอนโตขึ้นมาเนี่ย นี่คือภาพไหมชั่วชีวิตข้าพเจ้าเองในวัยจะได้เลยแบบเนี้ยมันเป็นภาพนี้ไหมตอนแรกตอนที่เรียน ไม่เคยคิดด้วยซ้ำแบบว่าจะเข้าวงการหรือว่าจะมาเป็นแบบอะไรแบบนี้ เพราะว่าตอนเด็กเราอยู่เชียงใหม่ แล้วเรารู้สึกว่าเราก็คงเป็นแบบเด็กวัยรุ่นธรรมดาทั่วไปอะไรเงี้ย อู้กำเมืองได้ อู้ได้ครับอู้ได้ ยังบาลัมเปลือ อันอย่างปลาล่ำปลาเหลือ พี่เป็นอยู่แค่คำเดียว เป็นหนุ่มเหนือแท้จริงเลย แล้วก็ไม่ได้มีภาพนี้ในหัว ไม่มีเลย คิดว่าสเต็ปต่อไปเป็นอะไรอ่ะ โห คือกะจะอยู่ที่นู่นเลยป่ะเหมือนว่าโต แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะย้ายออกจากเชียงใหม่ป่ะหรือว่า ยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นเลยครับ เออ แต่ว่าคือตอนนี้สิ่งแรกที่อยากทำได้คือเลี้ยงดูที่บ้านได้ก็พอ แต่ไม่ได้คิดว่าจะมีอาชีพนี้ ไม่คือ จะเป็นอาชีพไหนอะตอนแรกอะ มันต้องมีทุกคนเป็น ตอนแรก พี่คิดว่า มี พี่จะเป็นกัปตันคุณคิดว่าจะเป็นอะไร ตอนเด็กๆ ฝันว่าอยากเป็นอะไร คือฝันอยากเป็นนักแสดงครับ อ่ะ ความฝันแรกเลย โอเคงั้นก็ใกล้ นี่ไง มันมาแล้วไง มาแล้ว มันมาแล้วที่บอกว่า you made it ยินดีด้วยคุณถึงแล้ว แต่ของคุณคืออะไรตอนเด็ก ตอนมัธยมต้นก็อยากเป็นนักโบราณคดี เพราะว่าเกิดจากการที่เราอ่ะสอบกลางภาคประวัติศาสตร์ได้ที่ 2 ก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยเราอาจจะเรียนเก่งหรือเปล่าเลยอยากเป็นนักโบราณคดี อะไร แต่ว่า ที่ทำให้เราชอบเรื่องเนี้ย ไม่รู้เลยครับ เหรอ ใช่ครับคือแค่รู้สึกว่าเป็นวิชาเดียวที่เราอินกับมันตอนนั้นอะไรอย่างงี้อาจจะทำให้เรารู้ประวัติศาสตร์อะไรมากขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แต่ว่าถ้าถามตอนเนี้ยอยากเป็นอยู่ไหมก็ไม่ได้อยากเป็น ไม่ได้อยากเป็นแล้ว ใช่ครับ ใช่แต่ว่าสิ่งที่ก่อนจะมาเข้าวงการที่อยากเป็นคือ อยากเป็นเบื้องหลังครับ เช่น ตัดต่อภาพยนตร์ตัดต่อ MV ตัดต่อคลิปต่างๆอย่างนี้น่าจะโอเคแล้วอะไรเงี้ยแบบทำไปเรื่อยๆน่าจะสนุกดีอะไรอย่างนี้แต่ว่าทุกวันนี้เห็นพี่ๆที่เขานั่งตัดเดี๋ยวเขาก็บ่นบอกว่าโอ๊ยเหนื่อยมากเลยอะไรอย่างงี้ก็เลยคิดว่าไม่อยากเป็นแหละ แต่ทุกวันนี้ก็ตัดคลิปเองบ้างไหมล่ะเคยตัดคลิปไหม มีบ้างครับมีบ้าง ในแคปหรือในอะไรอย่างเงี้ยก็เคย ใช่ครับใช่ พี่ว่าเราอยู่ในยุคที่ครีเอทีฟใครครีเอทีฟก็รอดอ่ะมันขึ้นอยู่กับ ใช่ จินตนาการ ใช่ ของเราแต่ยอมรับเลยว่ามันใช้เวลาเป็นวันเลยบางทีพูดถึงเรื่องของป๋อเองเนี่ยจริงๆความสามารถความชอบ พี่เข้าใจว่ามันมาในวงการอาหารด้วยอ่ะใช่ไหมครับแต่จริงจังมากไหมตอนนั้นที่เราไปสนใจเรื่องการทำกับข้าว คืออย่างงี้ครับตอนมัธยมอ่ะไม่ได้โฟกัสกับการเรียนขนาดนั้น เพราะว่าเราเป็นเทรนนีตั้งแต่ม.3 เนี่ยแล้วเราก็ไม่ได้แบบโฟกัสว่ามหาลัยเราจะเรียนคณะอะไรนู่นนี่อะไรเงี้ยเลย จนมาใกล้เข้าละก็เลย ยังไม่รู้จะเรียนอะไรดีแต่ว่าที่บ้านอ่ะเห็นว่าชอบกิน เป็นคนแบบ enjoy eating มากๆถ้าเรียนเกี่ยวกับอาหารอ่ะน่าจะแฮปปี้ดีอาจจะมีความสุขอะไรเงี้ยเลยเข้าเลอกาลอมเบอร์ไป ตอนอายุเท่าไหร่ครับที่เข้า โห ประมาณ18-19 ครับ โอ้ มหาลัยปี 1แต่ว่าดันเจอโควิดพอดีก็เลยได้เรียนออนไลน์ไปก่อน
เรียนทำอาหารออนไลน์ แต่ว่าเรียนออนไลน์อ่ะยังไม่ได้เรียนเกี่ยวกับอาหาร เรียนเกี่ยวกับวิชาพื้นฐานก่อน ครับ แล้วสุดท้ายเริ่มเข้ารายการ Survival ละเริ่มไปแข่งนู่นนี่อะไรอะเรารู้ว่าเราจะไม่มีเวลาเรียนขนาดนั้น เราภาคอินเตอร์มันจะปฏิบัติเยอะกว่า เราก็เลยย้ายมาเป็นภาคไทย เพราะว่าเราไม่น่าปฏิบัติได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่าเราต้องทำงานด้วย ครับ โอเค ปี1จบไป ปี2เรากลับมาเป็นเด็กฝึกอีกรอบหนึ่งหลังจากแข่ง Survival จบเตรียมเดบิวต์นู่นนี่แล้วเรารู้สึกว่าเราฝึกหนักมากตี2ตี3เนี่ยทุกวันแล้วก็ตื่นไปเรียน 6-7 โมงได้นอนวันละแค่แบบ2-3 ชั่วโมงเนี่ยแล้วมีวันหนึ่งที่เรียนเข้าครัวเหมือนจำได้ว่าตอนนั้นเรียนแล่ปลาคือมีดผมคมมากแบบคมแบบเฉือนกระดูกปุ๊บกระดูกขาดเลยอะกระดูกเลยครับกระดูกแบบ กระดูกปลาใช่ กระ ไห ดู ม กหนาๆเลยอะ โอ้โหแล้วก็มันไปได้เลย ต้องแล่ ปุ๊บเล่นอะไรต่อ อ๋อมันจะมีหัวปลาครับหัวปลาที่แบบอาจจะต้องวางแล้วก็ทุบ ตึ้ม ลงไป แต่ตอนนั้นผมเบลอเพราะว่านอนน้อยมาก แล้วมีดอ่ะ ผมหันผิดข้าง เอาสันคมอ่ะ ขึ้นข้างบน เกือบแล้ว แล้วกำลังจะแล้วคือเพื่อนเห็นพอดี ก็เลยแบบเฮ้ยบอสเพิ่งมีสติ คือถ้าถึงไปตอนนั้นนะอาจจะไม่มีมือตอนนี้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต้องไปกราบเพื่อนคนนั้นบ่อยๆนะ พวกนั้นชื่ออะไรอ่ะจำได้ไหม จำได้ครับ ชื่ออะไรเขาชื่ออะไร ชื่อทัศน์ครับชื่อทัศน์ ขอบคุณเขาด้วยนะที่เตือน จุดนั้นอะคือจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่น่าไหวละกับตรงเนี้ยเพราะว่าเราต้องเจอสิ่งอันตรายเยอะแยะมากมายในครัวอะไรเงี้ย ทั้งมีดทั้งความร้อนอะไรเงี้ยแล้วเหลืออีกประมาณ3 ปีอะเราไม่น่าไหวเลยรู้สึกว่าถ้าเราทำทั้ง2 สิ่งอะไม่น่ารอดทั้งคู่ก็เลยย้ายคณะ เป็นคนที่เซนส์อะไรได้ ถ้าพลังงานมันออกมาไม่ใช่ในทางที่มันควรต้องเป็น มีบางเรื่องไหมที่แบบก็ยังทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยเพราะดูเหมือนกับว่าเรื่องการเทรนการเป็นศิลปินมันโฟกัสมากพี่ก็ดีใจด้วยแต่มันมีเรื่องอื่นในชีวิตมาที่ก็ยังทำอีกทั้งที่อาจจะยังไม่เห็นอะไรหรือ เอาจริงการเป็นศิลปินอะตอนแรกผมก็ไม่เห็นเหมือนกันครับ เพราะว่าตอนแรกเข้ามาด้วยความที่อยากเป็นนักแสดงแต่โอกาสมันมาทางศิลปินมาตลอดทางค่ายแรก ที่เดือค่ายแรกอะผมอะก็เทรนไปประมาณ6 เดือนอะไรเงี้ยไม่ผ่านการประเมินบอกว่าพัฒนาช้าเกินไปอะไรเงี้ยก็จบแล้วก็ทำนู่นนี่ทำวงไปร้องคอรัสให้วงหนึ่งระหว่างนั้น แล้วก็มีอีกค่ายหนึ่งติดต่อมาให้ไปออดิชั่นแล้วก็ไปดูที่เขาทำเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมีเต้นด้วยสิ่งนี้เราไม่เคยคิดว่าเราจะทำมาก่อนทั้งชีวิต เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่น่ารอดจากสิ่งนี้ยิ่งกว่าร้องเพลงอีกเราก็เข้าไปออดิชั่นนู่นนี่ก็ไม่คิดว่าจะผ่าน เพราะว่าตอนออดิชั่นจำได้ว่าร้องไป2 ประโยคลืมเนื้อหมดเลย เต้นก็ยืนนิ่งๆเราเต้นไม่เป็นเราไม่กล้าด้วยซ้ำเลยอาจจะหมดหวังแล้วตอนนั้นใช่ครับออกมาจากห้องออดิชั่นบอกแม่เลยว่ามากลับเถอะไม่น่ารอดไม่น่าผ่านหรอกแต่สรุปผ่านเฉย แต่ระหว่างการเทรนก็ได้อันดับล่างสุดมาตลอดเลยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างได้อันดับล่างสุดเซ็งแหละเพราะว่าเรารู้ว่าเราอ่อนสุดมันจะมีตารางซ้อมของค่ายอยู่แล้วแล้วก็เราก็ไปเรียนเพิ่มเองด้วยครับเพราะว่ารู้สึกตามเพื่อนไม่ทันอะไรคือพลังงานที่ทำให้เราพุชตัวเองขึ้นมาได้เรื่อยๆในวันที่มันอาจจะไม่เหลือแล้วกำลังใจส่วนหนึ่งก็เพราะว่ารู้สึกว่ามันทำมาขนาดนี้แหละเราอยากแบบสู้ให้มันสุดไหนๆเราก็เลือกแล้วเลยครับผมว่ามันคือสิ่งที่เราชอบแต่ตอนทำอาจจะยังไม่ได้มีความสุขนี่ยังคิดดูนะว่าถ้าเกิดเขาไม่ชอบเนาะหรือว่าโดนฟอร์สพ่อมันจะมีพ่อแม่หลายคนนะฟอร์สให้ลูกไปแบบออดิชั่นเห็นเยอะแต่นี่คือชอบไงแล้วพูดเองด้วยอยากเป็นดังนั้นดีแล้วที่เจอถ้ามันไม่ขยี้ให้คุณรู้สึกกดดันมากเนี่ยอาจจะไม่เด้งสปริงบอร์ดขึ้นมาถึงวันนี้ก็ได้นะถ้ามันไม่ต่ำสุดนะมันไม่ขึ้นสูงสุดนะถูกปะล่ะแต่ติว่าทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากเขาอะเพราะว่าด้วยสังคมเมื่อก่อนเขาอยู่กับแต่การแข่งขันมาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกวันนี้มันอยู่ที่แบบความพยายามของเขาแบบล้วนๆเลยมากกว่าและพี่สัมผัสได้ที่ทำให้ทุกคนชอบคุณพี่ว่าน่าจะเป็น energy ของคุณมากหน้าตามความสามารถเป็นเรื่องหนึ่งนะแต่พี่ว่าพลังงานสำคัญนะก็จะมีความแบบตรงงงแบบพี่ชอบให้มันน่าสนใจดี หรือเปล่าวะใช่ไหมเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเขาเป็นอย่างงี้แต่วันแรกที่เจอไม่ได้เป็นอย่างงี้นะ อ๋อเหรอ วันแรกที่เจอจะแบบนิ่งๆ นิ่งนิ่งกว่านี้ครับ นิ่ง กว่า นิ่งนิ่งแบบนิ่งเลยแต่เรารู้สึกว่าเขาหน้าแกล้งตัวขาวใส่เสื้อเชิ้ตมาอะไรเงี้ยหน้าสดเลยแล้วแบบหน้าสดคือผ่องมากอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเขาเป็นคนที่แบบมาจากบอยแบนด์ด้วยอะไรก็เลยรู้สึกว่าน่าเข้าไปแบบทำความรู้จักน่าไปแกล้งอะไรอย่างเงี้ย อยากแกล้งแต่วันแรกที่เจอ แค่อยากแกล้งเฉย เออ ครับ เป็นอย่างนี้คุณเป็นอย่างนี้ปกติแล้วมั้ยคือเจอใครก็อยากแกล้งหรือต้องถามตรงนี้เขาเป็นอย่างนี้มั้ยชอบแกล้งคนปะ เขาชอบแกล้งคนอื่นครับเอาจริง จริงชอบแกล้งคนอื่นแต่ว่าเป็นคนที่เราอยากคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนเราจะรู้สึกแบบนี้ ก็ไม่ถึงกับทุกคน ไม่ถึงกับทุกคนที่ครั้งแรกเราจะแกล้งเลย แต่นี่ก็แกล้งเลย แกล้งเลยครั้งแรก แล้วเรียกเป็นยังไง เขาว่า โอ้งง งงครับผมงง เขาจะมีท่าประจำเขาที่แบบดึงหัว อ๋อเหรอ ดึงแบบดึงผม เวลางงจะดึงหัว ดึงผ ก็ ม แค่แบบเกาๆแบบให้ถอยอะไรเงี้ย เขาจะดึงผมลงมาอย่างงี้ นี่เราเป็นคนสังเกตหลายอย่างเหมือนกันนะ ก็มีบ้าง คุณเป็นคนที่สังเกตปะสังเกตมนุษย์ สังเกตพฤติกรรมสังเกต ชอบสังเกตครับชอบสังเกต มันอยู่ๆมันเด้งขึ้นมาในหัวในเองทั้งที่เราแบบว่าไม่ได้ตั้งใจเมมเลย ราศีอะไรครับ ราศีเมษครับ เมษ ใช่ เมษเป็นคนแบบไหน เมษ ได้อ่านบ้างไหม ไม่ค่อยได้อ่านเลย ราศีอะไรครับ ตุนครับ เดี๋ยวช่วยให้น้องเขาเอา2 ราศีหรือไปเสิร์ชวันเดือนปีเกิดในออนไลน์แล้วก็มาแมทช์ขึ้นจอให้พี่หน่อยนะตอนท้ายเดี๋ยวจะดูดวงให้เดี๋ยวนี้ชอบ อุ้ยตื่นเต้น ส่วนเราเอง ครับ เข้ายังไงนะวงการ ก็คือเริ่มจากที่รู้จักผู้จัดการครับครูเบิร์ดรู้จักครูเบิร์ดก่อน แล้วก็เหมือนเขาไปได้แนะนำให้แบบให้พี่ออฟก็เลยได้เข้าดูมันดีมา พอเข้าดูมันดีปุ๊บก็ได้ทำหลายอย่างมาครับได้แบบเข้ารายการเรียลิตี้แต่พอเข้ารายการเรียลิตี้ปุ๊บอะปีแรกซีซั่นแรกครับยังไม่มีพาร์ทเนอร์แล้วก็วนมาเจอพี่ป๋อตอนซีซั่น2ก็เลยได้มีพี่ป๋อเป็นพาร์ทเนอร์แล้วก็เล่นกี่หมื่นฟ้าแล้วก็มีวันนี้เลย แบบว่าได้รางวัล Best Partner แล้วก็ได้เล่นร่วมกับเธอเลย เพราะที่ทราบมาคือเหมือนกับมันไม่มีคู่ไม่มีพาร์ทเนอร์ ใช่ครับใช่ พี่อาจจะไม่ได้ติดตามวงการมากนักแต่เหมือนกับว่า คนก็อยากจะเห็นคนคนหนึ่งมีคู่ที่มันลงตัวกันได้ ใช่ครับ แล้วตอนที่ไม่มีพาร์ทเนอร์นานไหม โห เป็นปี ปีหนึ่งเลยครับ ปีหนึ่งเลย พี่มีคำถามที่พี่อยากถาม แล้วก็จะมีคำถามที่ทีมงานพี่บังคับบอกว่า พวกเราต้องได้ถามด้วย ได้ เป็นครั้งแรกที่รายการ Woody Talk เนี่ยมันคือคุณมี FC เยอะมากในทีมของ Woody World นะครับ แล้วเขาก็อยากจะมาดูกันหมดหลาย10 ชีวิต พี่บอกว่าไม่สามารถเพราะสตูดิโอเราในชั้นนี้มันจำกัดอยู่แค่ไม่กี่ชีวิต เขาก็คงจะต้องดูผ่านทางออนไลน์ตอนนี้ที่เราไลน์สดขึ้นไปข้างบน ทีนี้มันก็จะมีคำถามที่ทีมงานพี่ผสมไปด้วย เขาบอกว่าพี่ต้องถาม ครับ ถ้าให้พูดตรงๆแบบไม่ต้องเกรงใจ อีกคนคืออะไรในชีวิตคุณตอนนี้ สำหรับผมว่าตีเป็น สิ่งที่บาลานซ์ชีวิตผม บาลานซ์ แล้วกันครับ สิ่งที่บาลานซ์ในชีวิตผม ทำให้ ความบาลานซ์ ทำให้แบบชีวิตผมแบบบาลานซ์ขึ้นแบบเรื่องในหัวความเครียดอะไรต่างๆเนี่ยการแบบที่ผมคิดเยอะมากๆอะไรเงี้ย ครับ ตีทำให้ผมรีแลกซ์มากขึ้น ครับ แล้วก็น่าจะสดใสมากขึ้น แล้วของตีแล้วครับ อืม เอาเป็นอะไรเอ่ยในชีวิตคุณ ถ้าพูดถึงตอนนี้แหละครับ มันนิยามคำว่า น่าจะเป็นคำว่าเซฟโซน เหมือนที่พี่ปอเคยพูดแบบตอน Final EP หรือว่าในหลาย ๆ ครั้งอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตีเคยพูดแบบเนี้ยหลายที่มากๆตีบอกว่า ดีใจมากที่ได้ไปเป็นพาร์ทเนอร์พี่ปอเนี่ยเพราะว่าพอได้เป็นพาร์ทเนอร์พี่ปอมันเปลี่ยนอะไรแบบหลาย ๆ อย่างมาก ทั้งทำให้เราโตขึ้นทำให้เราอยากเก่งขึ้นหรือว่าทำให้เราแบบ เรียกว่าตั้งใจทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยแบบหลาย ๆ อย่างใช่ครับใช่ คือมันเปลี่ยนไปหมดเลย เปลี่ยนแบบทุกอย่างเลย การที่เราไปด้วยกันได้มันต้องมีอะไรที่มัน connect เหมือนกันเนาะมันเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยบางคนอาจจะเรียนจังหวัดเดียวกันเรียนโรงเรียนเดียวกันมีกลุ่มเพื่อนเดียวกัน อะไรที่ถึงแม้คุณมาจากคนละทิศคนละทางเนาะแต่เมื่อมาจับมาเจอกันอะไรที่มันเหมือนกันแหละที่รู้สึกว่ามันเลยคุยภาษาเดียวกัน ผมว่าที่จริงอะตอนแรกเลยอะ
ไม่คิดว่าจะเข้ากันได้ด้วยซ้ำแต่เรายังมีความชอบเหมือนกัน ใช่ คือการร้องการเต้นอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีความชอบนี้ในค่ายของนักแสดงที่เป็นหลักเราก็เลยแบบได้มีโอกาสได้ทำงานด้วยกันบางชิ้นงานอะไรเงี้ยแบบ cover เลยอะไรต่าง ใช่ ๆทำให้เรารู้สึกว่าก็อาจจะเข้ากันได้ เพราะว่าตอนที่ Friendship EP แรกตอนที่ตีไม่เลือกใครเลย หรือว่าเลือกรูปตัวเองขึ้นมา ก็ตีก็สามารถไปเหมือนกันว่ารอตัวเองพร้อมกว่านี้ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนั้นเราไม่พร้อมอะไรเลยแบบสกิลหรือว่าอะไรต่างๆเลยแล้วก็อยากเจอคนที่มีความชอบคล้ายๆเราอะไรอย่างเงี้ย มีชอบศิลปินเหมือนกันไหม ติค่อนข้างชอบหลากหลาย ใช่ตี ชอบแนวไหนครับ ที่ฟังหลายมากที่ฟังป๊อป R&B ฟังฮิปฮอปก็ฟังครับ แล้วของเราล่ะ ป๊อป R&B ฮิปฮอปบ้าง แต่ว่าอาจจะไม่เล่นลึกเข้าติครับ เช่นใคร ออกแนวอินดี้เลยแบบ Sweet and Low หรืออะไรอย่างเงี้ย ครับ ใช่เมื่อก่อนฟังเพลงบ่อย แล้วสากลนี้ก็ฟังด้วยกันไหม สากลก็ เกาหลีครับ ถ้ามีคอนเกาหลี สักวงหนึ่งที่ทั้งคู่ต้องไปแน่นอนสมมตินะ สิ้นปีเนี้ยครับมัน ใช่ มันมี คอน BTS BTS ครับ ใช่ ที่เราอยากไป คือตอน อย่าง นี้ เงี้ยชอบเหมือนกัน ชอบศิลปินอย่างเงี้ยเหมือนกัน ก็ ใช่ ใช่ไหม อันนี้เป็นวงหนึ่งที่ชอบเหมือนกัน พี่พยายามจะหาอะไรที่มันเหมือนกันไงBS แล้วมีอะไรมีอีกไหม มี NCT อะไรแบบนี้น่าจะเป็นแบบสิ่งที่เราชอบเป็นพื้นฐานหรือว่าการร้องการเต้นอะไรเงี้ย คือชอบเพลงก็คือเรื่องหนึ่งเนาะแต่ชอบวินัยชอบวิธีการทำงาน ครับ แล้วก็เอามา reflect กับตัวเองบ้างไหมคือพี่ว่าสำคัญนะเรื่องเนี้ย ผมว่าสิ่งนี้ผมเห็นตั้งแต่ผมเป็นเด็กฝึก เพราะว่าตอนนั้นอะผมค่อนข้างเจอศิลปินเกาหลีบ่อยเราก็เห็นแบบการทำงานของเขานู่นนี่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นแบบมืออาชีพมากๆเลยในแต่ละอย่างเงี้ยหรือว่าระบบการที่เขาเทรนมาอะไรเงี้ยผมรู้เลยว่าทำไมมันถึงโหดขนาดนั้นเพราะว่ารีซอสมันดีขนาดนี้ อีกวันได้มีโอกาสเห็นทูลกระหม่อมมาเซอร์ไพรส์ ใช่ไหมครับ ใช่ครับโครงการ To Be Number One ครับนี่แหละครับคือเป็นสิ่งที่พลิกในการชอบของตีเลย ก่อนเข้าไม่ได้ชอบเหรอ ไม่ได้ชอบเลย แล้วเข้าโครงการยังไงอ่ะ คือเข้าโดยการที่บอกว่าประกวดเขาเรียกว่า To Be Number One Idol ค ครั รับบ ใช่ก็มีการร้องการเต้นเหมือนกัน วันที่โรงเรียนเอาไปประกวดรอบจังหวัด มีคนประกวด5 คน เราเป็นคนที่ไปแทนเพื่อน ครับ ซึ่งเราไม่ได้อยากเป็น เราไปแทนเพื่อนเราไปร้องเพลงแบบง่ายๆ สบายๆ เป็นแบบแรปๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องก้มหน้าก้มตา แบบไม่สบตาเขาให้เต้นเราไม่เต้นด้วยครับ เราตีก็ลองเราได้เข้ารอบเชียงใหม่รอบจังหวัด ซึ่งตอนนั้นทุกคนที่แข่งประกวดอยู่เขาก็คงจะงงว่าทำไมถึงได้เข้าอะไรตีก็ถามกรรมการเหมือนกันว่าอันนี้คือตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม แล้วก็เหมือนบอกว่าสละสิทธิ์ได้ไหมครับเขาก็บอกว่าอุ้ยลองทำก่อนพอออกจากห้องนั้นตีก็ไปบอกครูว่าครูครับไม่ไหวครับขอสละสิทธิ์รู้สึกมันหนักไปสำหรับเราแล้วอะแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนรักเพื่อนแล้วครูเลยพูดมาว่าไม่เป็นไรตีทำเพื่อเพื่อน ก็เลยลองไปดูครับ แต่อันนั้นตกรอบเลยอะไรอย่างงี้แต่ว่าเขาจิ้มให้ไปรอบกรุงเทพหมายถึงว่ารอบกรุงเทพจะเป็นรอบสุดท้ายที่เขาประกวดคนทั้ง4 ภาคอะสามารถไปประกวดได้ แต่ตอนแรกตีจะไม่ไปแล้ว แต่ว่าเหมือนแบบมีเพื่อนคนหนึ่งที่จากรอบจังหวัดนี่แหละไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่เคยคุยกันเลย แต่ทุกวันนี้เป็นเพื่อนสนิทกันอยู่ๆพี่มาบอกว่าตีครับไปรอบประเทศด้วยกันนะครับ ซึ่งเราไม่ได้มีความชอบอะไรอย่างนี้เลยเราก็แบบลองดูก็ได้อะไรอย่างงี้พอประกวดรอบกรุงเทพปุ๊บก็ได้ไปถึงรอบประเทศเลยพอรอบประเทศก็เข้าบ้านเหมือนบ้านเอฟอะก็แบบเก็บโทรศัพท์นู่นนี่ประกวดจนรับรางวัล16 คนสุดท้าย ได้มีโอกาสไปแบบตามทุนกระหม่อมไปเปิดศูนย์เพื่อนใจทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าตั้งแต่เราทำมาทั้งหมดเรายังไม่เคยเห็นสิ่งที่เราชอบเลย เรารู้สึกว่าชอบเต้นแบบนิดนึงแต่ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราแบบอยากไปต่อเลยยังไม่เคยเจอเลยแต่ว่าเหมือนไปโรงเรียนนึงแล้วเราร้องเพลงตอนนั้นแล้วก็ไม่ได้ร้องเพลงเก่งไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแบบก็ร้องอยู่ร้องกับเพื่อนนี่แหละประมาณ10 คนผู้ชายโรงเรียนนั้นเป็นโรงเรียนที่รวมทั้งแบบเด็กประถมจนถึงแบบมัธยมเลยเราร้องเพลงอยู่แล้วแบบทุกคนร้องตามเราได้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขสิ่งนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าถ้าอนาคตเราสามารถยืนอยู่บนเวทีแล้ว
เราสามารถทำให้ทุกคนที่ดูเราแบบมีความสุขอยู่มันน่าจะสุดยอดมากๆอันนี้คือจุดเปลี่ยนทำให้ตีแบบอยากเข้าวงการ ว้าว ใช่ กับ ครับ โครงการทีวีนัมเบอร์วันไอดอลในวันนั้น ใช่ๆๆ และ คือ การร้องให้กับคนที่เขาร้องตามได้ มันจุดประกายความสุขให้กับคุณในวันนั้น ว่าพลังงานแบบนี้แหละคือที่ฉันแฮปปี้ที่จะ ใช่ครับคือแค่รู้สึกว่าอยากให้ความสุขเขา และการที่เสด็จไปเป็นแขกพิเศษอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าท่านก็ต้องชอบอ่ะก็ดีใจด้วยแต่มันมีเรื่องราวมันมีคอนเนคชันนะไม่ใช่เซอร์ไพรส์ทั่วไปแต่ว่าเคยได้มีโอกาสร่วมงานกันมาก่อน ใช่ครับ จริงๆก็วันที่รู้ว่าท่านจะมาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตกใจ พี่ไม่รู้ว่าตีรู้ก่อนพี่หรือเปล่านะครับแต่ว่าผมเห็นในไลน์กลุ่มครับตอนประมาณ5 ทุ่มกว่า ครับ ตื่นเลย ก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำดีๆของชีวิต พี่ได้ประเมินข้อมูลจากการให้ AI ถามแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง ครับ นะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ ครับ เพราะปอเป็นคนที่ดูนิ่งสุขุมแต่จริงๆแล้วเนี่ยข้างในนี่คือคนที่พยายามตลอดเวลา ว้าว ช่างสังเกตเข้าใจคนเก่ง มีเซนส์เรื่องความรู้สึกคนอื่นดีมาก รักความสมดุลไม่ชอบความขัดแย้ง แต่พอมีเป้าหมายเมื่อไหร่เนี่ยจะทุ่มแบบเงียบๆทำจริงไม่พูดเยอะแต่ผลลัพธ์ชัดเจนใกล้เคียงไหม ค่อน ก็คือมั้ย ค่อนข้างใกล้ครับ 1,000 บาท ส่วนตีเป็นคนพลังสูงนะครับกล้าตัดสินใจคิดแล้วทำเลย มีความเป็นผู้นำพี่ก็ฟีลได้ประมาณนี้เนาะช่างสังเกตและจับจังหวะคนเก่ง แต่ก็จะใจร้อนนิดนึงเบื่อง่ายถ้าอะไรไม่ท้าทาย ถ้าได้อยู่ในเกมที่เร็ว แล้วก็มีเป้าหมายใหญ่คุณจะไปได้ไกล ประมาณนี้ไหม ถูกแบบตรงอยู่ แล้วคิดดูว่าถ้า2 คนเนี่ยมาอยู่ร่วมกันเนี่ยมันจะมันซัพพอร์ตกัน ก็เลยแอบรู้สึกว่ามันมีเหตุผลที่มันเข้ากันได้นะ เพราะว่าเหมือนหลายคู่ชีวิตอ่ะมันจะบาลานซ์อ่ะมีอะไรที่เขามีแล้วคุณไม่มี ความสดใสแล้วกันครับ เออ พลังงานผมว่าผมมีน้อยครับ เขามีอะไรที่คุณไม่มี ความนิ่งอะ แบบบางทีเขาจะมีสติกว่าเราเยอะมากเลยบางทีเรา alert มากๆ จนแบบเราไม่มีสติไม่มีสมาธิ คิดว่าอะไรคือความมีเสน่ห์ที่สุดของเขากันแล้วกัน เพราะมันมีหลายฟีเจอร์มาก ถ้าไปดูในโซเชียลเนี่ยคนก็จะคอมเมนต์โอ้ยน่ารักตรงนี้ตรงปากด้วยที่เห็นปาก ปากสวย ปากสวย แต่มันสีมันแดงคือมันสวยอะนอกจากนี้แล้วมีอะไรไหมที่เราอาจจะไม่เห็นเสน่ห์ใช้คำว่าเสน่ห์นึกถึงอะไรตัวเขา จริงๆตีชอบบอกว่าตีชอบตาเขาครับ ครับ แล้วก็ถ้าเป็นนิสัยจริงๆชอบอยู่แล้วที่เป็นความนิ่งแบบนี้ ครับ เพราะว่ารู้สึกสิ่งนี้แหละที่ทำให้ในหลายๆครั้งแบบดีแล้วที่เป็นแบบนี้ เพราะว่าบางทีแบบ รู้สึกเหมือนกันว่าบางเหตุการณ์ที่เราเจอหรือว่าเราได้นั่งคุยกันอะไรเงี้ยถ้าตีเป็นคนพูดเป็นคนแสดงออกความรู้สึกชัดเป็นคนใจร้อนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเขาเป็นคนแบบเราคงแบบทะเลาะกันไปแล้ว เขาบอกว่าตาและความนิ่งคือเสน่ห์ของคุณ อะไรคือเสน่ห์ของตี โหผมว่าตีเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะหมายถึงว่าหน้าดีอยู่แล้วหมายถึงว่า หมายถึงว่าไอความหล่อมันดีอยู่แล้ว แต่ว่าผมว่าตีเป็นคนที่รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สว่างเวลาอยู่ด้วย ครับ แบบสดใสมากๆแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคาแรคเตอร์ที่คนน่าจะชอบเป็นพลังงานบวกเวลาเราอยู่กับเขาเราก็ไม่ค่อยเครียด ครับ ใช่เพราะเขาก็ตลกด้วย มีเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวที่ตลกที่คนจะไม่ค่อยรู้ไหมถ้าพูดประโยคนี้ว่า1เรื่องที่คุณว่าโลกไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นหรือว่าเขาทำหรือว่าเขาชอบอะไรเงี้ยที่ถ้าแบ่งปันแล้วคงจะแบบว้าวกับหลายๆคน เรื่องแรกที่มาถึงในหัวคุณคือ ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าภาพที่ออกไปของเขามันรั่วมากอยู่แล้ว แล้วแต่ตีนึกออกนะอันนี้แล้วแบบคนไม่รู้คือเขาจะเป็นคนที่ถ้าไม่อาบน้
ออกบ้านแล้วเขาจะไม่ขึ้นเตียงตัวเองเด็ดขาดพอกลับบ้านมาแล้ว ถ้ายังไม่อาบน้ำจะไม่ขึ้นเตียง ขึ้นความสะอาดมาก สุดๆเลย เพราะบางคนอาจจะรู้สึกถ้าเหนื่อยตี 1ตี 2อันนี้นึงง่วงหลับแต่คุณไม่ต้องอาบ ใช่ครับแบบรู้สึกว่าห้องนอนเป็นอะไรที่ต้องแบบต้องสะอาดไม่งั้นแบบเวลาเรานอนแล้วมันจะรู้สึกแบบรู้สึกไม่ดี ปกตินอนได้โดยที่ไม่อาบเหรอ ก็ไม่ครับไม่ น้อยมากที่แบบเปอร์เซ็นต์ที่แบบเผลอหลับที่แบบไม่ได้อาบน้ำ น้อยเหรอ น้อยถ้าไม่นับตอนไปต่างประเทศถ้าไม่นับตอนไปต่างประเทศ นี่ เพราะต่างประเทศเกิดบ่อยต่างประเทศเกิดบ่อย คือเขาหลับง่ายไหม เวลาไปต่างประเทศด้วยกันอะ โหหลับ ง่าย หลับง่าย ตีอ่ะชอบแบบว่า กลับห้องมาปุ๊บพี่อาบก่อนเลยเดี๋ยวผมไปอาบผมอาบเสร็จปุ๊บอ่ะหลับ หลับอยู่บนเตียงแล้วก็ ปลุกไม่ตื่น ปลุกไม่ตื่นด้วย เวลาเดินทางไปต้องอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ควรน่าจะทำให้คอนเนคกันมากขึ้น เพราะว่ารู้ไส้พุงกันหมดอะใช่ป่ะล่ะมันรู้จังหวะรู้พลังงานรู้ว่าหรือกระทั่งเสียงลมหายใจ มันก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลา มันเป็นเหมือนกับครอบครัวไปแล้วหรือยังตอนนี้ อืมผมว่ามันนิยามยากอะ มันอยู่ด้วยกันตลอดอะ ใช่ ไหมล่ะ มันเจอเยอะกว่าพ่อแม่ เออ แบบเจอเยอะกว่าพี่สาวอะไรเงี้ย จริงแบบตั้งแต่เราเล่นซีรีส์หรือว่าตั้งแต่รู้จักกันมาเราแบบผ่านหลายเหตุการณ์มากพี่หุดดีแบบ ทั้งดีทั้งไม่ดีอะไรเงี้ยทั้งเหนื่อยทั้งแบบ ในวันที่แบบทุกวันนี้ต้องพูดเราแบบยอมรับตรงๆเลยว่า อาจจะมีบ้างบางวันที่ energy เราเริ่มสลับกันแล้วอะบางวันแบบพี่ปอพูดเยอะตีแบบไม่พูดตีพูดน้อย ใช่ ผมว่าตีอาจจะโตขึ้นด้วย แล้วก็หลายๆเดือนมันเนี่ย เราทำงาน มันหนักกันทั้งคู่อะไรเงี้ยเราเห็นตีแบบว่านิ่งบ้าง มีความแบบคิดเยอะมากขึ้น อาจจะเครียดมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็อยากแบบเป็นฝ่ายพุชเขาบ้าง อะไรที่รู้สึกว่ามันหนักทุกสุดในวงการเนี่ยการเป็นเราวันเนี่ยการที่มันต้องทำงานต่อเนื่องทุกวันมันไม่ได้พักผ่อนหรือว่าการที่ต้องคิดเป็นกังวลหลายๆเรื่องมันคืออะไร มันรวมกันหมดเลยพี่วุฒิมันเรื่องการพักผ่อนเรื่องการทำงาน เราอยู่ในฐานที่เข้าใจได้เราเข้าใจได้ว่ามันต้องเหนื่อยมันต้องแลกกับเวลาพักผ่อนหรือว่าหลายๆอย่างเลย ครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเจอแล้วแบบรู้สึกแย่เลยแบบดาวเลยคอมเมนต์แบบว่าฟีดแบ็กนี่สิ่งที่เราทำไปแล้วฟีดแบ็กกลับมาเราอันเนี้ยคือสิ่งที่คิดมากที่สุด เวลาคนฟีดแบ็ก ใช่เวลาคนฟีดแบ็ก แล้วในเชิงอาจจะติหรือว่าอาจจะก็อาจจะเป็นฟีดแบ็กในเชิงลบที่เราอาจจะ ใช่ใช่ ไม่ได้ตั้งจิตใจไว้ ใช่ไม่ เพื่อจะรับ ตั้งใจ สิ่งนั้น ใช่บางทีมันเราเข้าไปอ่านโดยแบบไม่รู้ตัวแบบกดเข้าไปแล้วแบบมันเจอมันก็แบบเครียดเพราะว่าตีเป็นคนคิดมาก ครับ ใช่ เป็นคนอยากให้ทุกคนชอบเราไหม ไม่ถึงกับอย่างนั้นครับแต่ หมายถึงว่าเข้าใจไหมว่าโลกมันมีความชอบไม่ชอบไม่เหมือนกัน มีความเข้าใจครับ ยอมรับได้ ยอมรับได้แต่ว่า แค่พอเจอในสิ่งที่เราแบบไม่ได้ตั้งใจไว้ไม่เคยเจอมาก่อนมันก็แอบแบบตั้งตัวไม่ทัน แล้วช่วงที่ผ่านมามันมีวิธีในการวางยังไง หรือมันยังสะสมอยู่บ้างอะไรเงี้ยมันตอนนี้เจอนี่เป็นยังไง โอ้แต่ถามว่าทุกวันนี้มีกังวลไหมมี แต่ว่าดีขึ้นเยอะมาก ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเคยรู้สึกว่า พอเจอฟีดแบ็กที่มันแย่แล้วเราปรับปรุงตามหรือว่าอะไรที่มันมากเกินไป มันก็ไม่ดี ทุกวันนี้พี่ๆมามีหรือว่าป้าหรือว่าใครๆที่เป็นแบบพี่ๆแฟนคลับเนี่ยก็บอกอยู่เสมอว่า เป็นตัวเองไปเถอะเป็นตัวเองในแบบที่ให้เขารักก็พอทำดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ทำดีที่สุดแล้วแล้วมันก็จะมีอีกนะในชีวิตเนี่ย ใช่ มันต้องยอมรับก่อนว่ามันจะมีสิ่งเนี้ยการติ หรือการอ่านสิ่งที่มันรบกวนใจเราไปจนตาย แต่นี่ก็คืออีกคนหนึ่งที่บอกตีว่าไม่เป็นไรมันดีแล้ว ของเราล่ะ เรื่องอะไรที่รู้สึกว่าหนักเราก็ต้องทำความปรับจูนเข้าใจในช่วงนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเรื่องการฝึกการเทรนใช่ไหมคุณก็ผ่านมาหมดแล้วอะมันเป็นเรื่องอะไรนอกเหนือจากการทำงาน ผมว่าอาจจะเป็นคอมเมนต์ที่ตัดสินเราในขณะที่ยังไม่ได้ดูมั้งครับ ครับ ใช่
เขาไม่ได้ตัดสินที่ตีหมายถึงคืออันนี้แหละครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นตัวเองนะครับที่ประเมินตัวเองอยู่ตลอดคุณมีเสียงในหัวที่ประเมินตัวเองตลอดใช่ครับเราไม่ได้ทำในแค่ในพาร์ทนักแสดงแต่ว่าเรามีวงด้วยตอนนี้ก็คือเป็นวงเดียวกันนั่นแหละเป็นแบบชื่อว่าชื่อ Dex ครับ D Double Dex มาจากอะไรครับมาจาก Diverse Elements of XX กี่คนมี6 คนครับแล้วยังไงเสียงในหัวมันพูดว่าอะไรบ้างที่เคี่ยนตัวเองเนี่ยเช่นคือเอาจริงเราเดบิวต์ตอนพฤษภาคมมิถุนายนปีที่แล้วครับตั้งแต่งานเดบิวต์อะตั้งแต่ช่วงฝึกซ้อมเนี่ยต่างๆงานเดบิวต์งานอะไรต่างๆนู่นนี่ผมแบบรู้สึกเฟลกับตัวเองตลอดใช่เพราะรู้สึกว่าตัวเองทำได้ไม่ดีเลยมันห่างหายจากสิ่งที่เราทำไปก่อนนั่นเนี่ยเพราะว่าผมเคยเดบิวต์มารอบหนึ่งครับรู้สึกว่าตัวเองเก่งกว่านี้ใช่แล้วคำพูดที่รู้สึกกับตัวเองเราจะพูดเช่นอะไรบ้างฉันทำไม่ได้เหมือนครั้งที่แล้วฉันไม่ดีสักทีหรือมันคืออะไรอ่ะถ้าเสียงในหัวคือแบบไม่ชอบเลยว่ะหรือแบบทำไมมันทำได้แค่นี้แล้วมันก็วนแบบนี้เรื่อยๆใช่ครับเราเครียดเรากดดันตัวเองยิ่งกดดันตัวเองยิ่งทำไม่ได้พอมางานกีฬาสีของค่ายอันนั้นเป็นงานแรกที่รู้สึกว่าโอเคตัวเองร่างเดิมกลับมาละเพราะว่าน่าจะเป็นเสียงในหัวก่อนขึ้นครับว่าสเตจนี้เป็นของเราสเตจนี้เป็นของเรามันคือคำที่ได้ยินมาตลอดตอนอยู่วงเก่าแต่ไม่ได้ยินจากตัวเองได้ยินจากแบบพี่ในวงแล้วเรากลับมามีเสียงนี้ในหัวในวันนั้นเรารู้สึกว่าวันนั้นเราปล่อยจอยได้มันอาจจะฟังดูประดับไปเลยในคอนเทนต์วันนี้นิดนึงแต่พี่อยากจะลองทำเอ็กซ์ไซส์กับปอนิดนึงคือคำที่เราอาจจะชมตัวเองในวันนี้ถ้าคุณถอดออกมาจากตัวเองแล้วก็เห็นคนที่ชื่อปอคนนี้มาถึงวันนี้ได้คุณจะชมตัวเองว่าอะไรบ้างอาจจะเก่งมากที่ยังทำอยู่เก่งมากที่ยังทำอยู่มีอะไรครับยากจังเลยชมตัวเองอะไรกันเล่นเป็นเอ็กซ์ไซส์อยากลองทำคุณไม่ใช่ตัวเองอยู่นะตอนนี้คุณเป็นคนอื่นนะที่มองกลับมาเก่งมากที่รีแลกซ์มากขึ้นพูดเก่งขึ้นนิดนึงพี่ว่าคำพูดแบบนี้เนาะร้องดีเก่งมากทำได้ดีขึ้นมันอาจจะต้องหยอดกับตัวเองเสมอเพราะเสียงในหัวบางทีมันอยากจะวิจารณ์มากกว่าชมพวกเราก็ต้องก้าวผ่านให้ได้คือความคิดที่ว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับเราฉันดีพอสำหรับเขาไหมเขาจะชอบฉันไหมหรือแม้กระทั่งว่าฉันไม่โอเคฉันต้องดีกว่านี้แล้วมันก็กดดันคนที่เป็นเบื้องหน้าอย่างนี้ดีกว่าจนมันหลายคนก็เป็นซึมเศร้านะหลายคนก็ทนไม่ไหวแต่พี่ว่าเรื่องดีๆของคุณมีเยอะมากเขาปรับโหมดนิดนึงโหวันนี้กลายเป็น2คนที่คนจับตามองมากที่สุด2คนที่คนอยากติดตามผลงานต่อไปหลายคนที่ดูแล้วมีความสุขนี่เรากำลังนั่งคุยกันอยู่นั่นชีวิตมีแต่เรื่องโคตรดีเลยสำหรับคุณ2คนในวันนี้ก็อยากให้จำไว้ในวันที่มันเศร้าหรือมันแย่นะว่าคุณประโยคที่เปิดตั้งแต่วันแรกทุกแรกคือ you made it เรามาไกลแล้วและที่เหลือก็เป็นแค่โบนัสของชีวิตนะครับเนาะเป็นยังไงบ้างกับแฟนๆที่ติดตามตอนนี้เพราะว่ารู้ว่าอยู่ในวงการนี้มันก็ต้องบริหารหลายอย่างพร้อมๆกันโดยเฉพาะความแฮปปี้ของแฟนๆด้วยเป็นยังไงบ้างก็ต้องอ่านต้องดูคอมเมนต์ใช่ไหมแล้วก็ต้องเจอด้วยผมว่าอย่างแรกเลยเป็นเมนหลักของผมมาตลอดคือการทำผลงานทุกงานให้มันดีที่สุดผมรู้สึกว่าแฟนๆทุกคนทุ่มเทกับเรามากๆไม่ว่าจะเป็นแบบการมาหาเราหน้างานบางคนอาจจะมาจากต่างจังหวัดต่างประเทศหรือว่าบางคนอาจจะต้องเก็บเงินหลายคนก็อาจจะยังเรียนอยู่อะไรเงี้ยอาจจะต้องเก็บเงินแบบเป็นเดือนเลยอย่างเงี้ยเพื่อมาคอนเสิร์ตเราแค่วันเดียวอะไรเงี้ยหรือบางคนเป็นหน้างานอาจจะไม่เห็นเราเลยด้วยซ้ำเรารู้สึกว่าเรา respect เขามากๆในการในความรักที่เขามีให้เราเนี่ยเรารู้สึกว่าทุกผลงานอยากทำให้เต็มที่คุ้มค่าที่เขาซัพพอร์ตเราใช่เรื่องอื่นๆก็คงเป็นอย่างที่เราไม่หายไปจากโซเชียลให้เขาแบบได้เห็นหน้าเราให้ได้แบบหายคิดถึงบ้างไม่ค่อยได้มีโอกาสสัมภาษณ์คู่อย่างนี้ใน Woody Talk นะครับถ้าใครไปดูก็จะนานทีต้องบอกเลยว่าอาจจะมีเหตุผลที่พี่ได้แบบเลื่อนไปดูคลิปของคุณในวันนั้น
คือไม่มีอะไรบังเอิญอย่างนี้ดีกว่าแล้วกลับมาเพราะว่าจากเดิมที่เราคิดว่าเราอาจจะไม่ได้รู้จักกันหรือหมายถึงว่าไม่ได้อินแต่ปรากฏกลายเป็นว่าเราอินเหมือนหลายๆคนที่อินกับงานที่คุณรังสรรค์ออกมาก็ระหว่างที่คุยกันอยู่นี่ก็อยากจะบอกหลายคนนะครับว่าเปิดมาดูคอนเทนต์ของ Woody หลายคนยังไม่ทราบว่าดูคอนเทนต์ของเราแต่อาจจะไม่ได้กดติดตามประมาณ 70% ของคนที่ดูเนี่ยอาจจะลืมไปนะครับดังนั้นดูอยู่ตอนนี้ก็ฝากกดติดตามณตอนนี้ด้วยนะครับที่มาว่าอยากให้พี่พูดประโยคเหล่านี้และพี่ก็เพิ่งทราบว่ามันมีหลายๆคำที่สามารถทำท่าทางต่างๆนานาได้พี่ก็เลยอยากจะขอท้าให้ตีกับป๋อเนี่ยทำดูซิว่าทำได้กี่ท่าน่ารักเนาะโอเคพร้อมไหมท่าที่1ท่าแรกมามิ โอเคครับ 1 2 3มามิทำมากี่ล้านครั้งแล้ว โห เยอะมากคือเอาจริงๆท่าในท่าสากลจริงๆเขาบอกว่าเป็นครึ่งใจข้างแก้มใช่ไหมครึ่งใจแต่ว่ามันเกิดจากการที่ตอนที่ยังไม่มีพาร์ทเนอร์เวลาอยู่วงสัมภาษณ์สื่อเราจะพูดไม่เก่งเราเป็นคนไม่กล้าพูดเลยเมื่อก่อนเพราะกลัวพูดไปเราจะพูดผิดพี่ๆเขาบอกว่าถ้าไม่รู้จะพูดอะไรให้พูดนี้นะมามีเราก็เลยติดมาใช่ก็เลยเป็นมามีแบบนี้เวลาอยู่บนเวทีก็เข้าเลย ท่า 2ครับมา1 2 3มาฟีลลิ่งมันคืออะไรไอ้ท่าเนี้ยเหมือนจริงๆวันนั้นเราถ่ายซีรีส์ด้วงกับเธออยู่ครับแล้วพี่ที่ดูแลเราถ่ายคลิปอยู่อะไรในใจติก็บันโดนบันดาลเหมือนว่าคิดคำนี้ขึ้นมามันแบบว่าเหมือนมาชวนมาเล่นกันมานี่เร็วอะไรอย่างเงี้ยมาอะไรต่อมาท่าที่3ครับมาบล็อกแบ็ก1 2 3อธิบายสิอันนี้เป็นหูหมาคือแล้วมันบล็อกแบ็กยังไงอ่ะนั่นสิ จริงๆศัพท์นี้น่าจะมาจากพี่ๆเหมือนกันเขาบัญญัติขึ้นมาบอกว่าเป็นเหมือนน้องหมาบล็อกแบ็กพี่เข้าใจว่าเหมือนหมามันกำลังจะแบบมาเรียกเราปะไม่ใช่ใช่ไหมนี่เรียกเราปะน่าจะเป็นฟีลแบบหมาบล็อกแบ็กแบบบล็อกแบ็กขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยป่ะขี้เล่นอีโมจิประจำตัวเขาเป็นหมาหรอแทนในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยคนรู้แต่เขาจะเป็นหมีขาวเพราะว่าเมื่อก่อนเขามีชื่อด้อมด้วยตอนนี้ชื่อด้อมเขาก็คือเจ้าชายน้ำแข็งไม่ใช่ป่ะแฟนคลับเรียกว่าเจ้าชายน้ำแข็งแต่ว่าชื่อด้อมด้อมเดี่ยวเป็นองครักษ์แห่งดินแดนน้ำแข็งหูเบี้ยวมากตอนนั้นองครักษ์แห่งดินแดนน้ำแข็งคือมีคำย่อไม่มีเพราะเมื่อก่อนเขาเป็นคนนิ่งจริงๆพี่วูดดี้มันแข็งขนาดนั้นเลยเหรอวะเมื่อก่อนคือหน้าเดียวเลยครับพี่วูดดี้ลองไปดูครับว่าเขาเป็นคนแบบนิ่งมากเมื่อก่อนถ้าเที่ยวตอนนี้เขาเปลี่ยนไปเยอะมากต่อมาหมูติดปั่น1 2 3มันไม่ใช่ไม้เหรอทำไมเดี๋ยวนี้เขาแคสโดยการใช้ลิ้นมันท่านี้มันมาจากยังไงเล่าที่คือติว่ามันน่าจะมาเป็นแบบคืออันนี้ไม่ใช่ท่าของเราเองไม่ใช่ท่าของเราแต่ว่ามันน่าจะมาเป็นเซตเดียวกันกับตอนช่วงร้อนในเพราะใช้ลิ้นเหมือนกันเพราะเป็นคนในแบบลองร้อนในซิแรกๆเรายังงงร้อนในคืออะไรแต่ยังเบะป่าพี่เนี่ยเป็นร้อนในจริงๆอ่ะนี่เขาบอกไม่ใช่ทำแบบนี้ให้เอาลิ้นดุนแก้มให้ร้อนในให้แบบร้อนในคนไทยนี่ครีเอทีฟมากแล้วเขาบอกจริงครับคนพี่ว่าไม่มีประเทศอื่นที่เขามีไอดอลเขาต้องมาทำท่าแต่หมูติดฟันได้เป็นแบบThailand only แล้วอินเตอร์แฟนที่เขาเข้าใจป่ะผมว่าเข้าใจเยอะขึ้นครับเวลาเราไปแบบว่าแฟนมีตอะไรต่างประเทศเนี่ยเขาก็เริ่มอินเตอร์แฟนนะครับคือช่วงนี้ตีโดนขอหมูติดฟันเยอะมากแล้วเหมือนเคยแบบเลื่อนเจอแบบใน TikTok ครับบอกว่ากลายเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรงานอดิเรกของตีไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำหมูติดฟันต่อมาจุ่มแก้ม1 2 3มันคือจุ่มแก้มเอาแก้มจุ่มกันก็เป็นการสอนพี่ไปในตัวนะก็คือถ้าใครบอกพี่ว่าจุ่มแก้มก็เอาแก้มไปติดกันใช่ครับน่ารักมากครับต่อมาปิดโบ1 2 3พญานาคน้อย1 2 3มันอมอะไรอ่ะมันยังไงมันน่าจะมาจากรูปปั้นเป็นรูปพญานาค
3 ตัว อ่า ที่เป็นสีเขียวสีฟ้าสีแดงหรือเปล่าครับ แล้วมันก็จะพอง พองๆแค่นั้น ๆท่า8ครับ อันนี้ท่าฮิตเลย จุ๊บเหนี่ยว1 2 3อันนี้น่าจะบ่อยสุด นี่คนนี้บ่อย ครับ ห คื น้า อ เขาเข้ากับท่านี้ด้วย ใช่ หน้าเนี่ยหน้าเท่าเข้ามาก จริงๆเขาเวลาเขายีเขามีหนวดแมว ใช่ไหมครับเขาเรียกว่า ใช่ หน ปะ วดแมว ต้องไปฉีดป่ะ อ้าวไม่ใช่มันเป็นแบบมันเป็น มีครั้งหนึ่งอ่ะ เป็นเบเนฟิตนั่นแหละแล้วเขาขอสมมติมี3,000 คนเลยอะ ขอไปแล้วเป็น1,000อ่ะ ทุบแมวนะ ใช่จุ๊บแมวอ่ะ ผมก็ทำเป็นพันรอบอะ ฮะ เดี๋ยวปุ๊บเดี๋ยวปุ๊บ เวลามีตอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับ เหรอ แบบตอนไฮบายปะ ใช่ตอนไทยว่า พี่ทำไม่เคยได้เลยท่าเนี่ยพี่ไม่เข้าใจจังหวะว่า เดี๋ยวพี่โชว์ให้คนดูก่อนนะเขาทำให้พี่ดูก่อน1 2 3 ครับ จุ๊บปุ๊บโอเค ดูนะ อุ้ยได้อยู่ ได้ปะวะพี่ครับบอกไม่ได้ ใช่พี่วูดดี้แคบ พี่ต้องลดอะไรเพิ่มอะไร เมื่อ วะ กี้พี่วูดดี้เงยหน้าแบบนี้พี่วูดดี้แค่หันไปข้าง แล้วมือไปก่อนป่ะ ๆมือไปก่อนนะมือไปก่อน เดี๋ยวนะ เอ้ย เฮ้ย ได้ปะ อะไรอย่างนั้นประมาณนั้นครับ ใช่ใช่ ทุกครั้งที่เขาถ่ายก็ไม่ได้ พี่ก็กูยอมแพ้แล้ว ต่อมาช้อนตา1 2 3 ต้อง จริงๆต้องอยู่ต่ำ ต้อง กว่า ต่ำกว่า ช้อนตาอธิบายสิ มัน คือ เด็ก มันคือสำหรับคนที่ดูแล้วไม่เข้าใจ นเป็นต้าแป๋วๆอะครับ เออ คือเอาจริงๆอ่ะ คือมันเกิดจากการที่เหมือนแบบเขาเวลานั่งอยู่หรือว่าอะไรเงี้ยบางทีเขาจะชอบแบบนั่งแบบนี้นั่งสบายๆแบบพอหันมามันจะเป็นจังหวะที่หันมาแล้วเป็นตาแป๋วๆอะครับ ใช่ มันก็น่ารักครับน่ารัก น่ารักดีเนาะ ใช่มัน ท่าสุดท้ายครับ หมดแล้ว เอา เรียบร้อย หมดแล้ว นี่ หมดแล้ว ก็คือเป็นอะไรที่แบบน่ารักเป็นยังไงบ้างครั้งแรกที่เราได้เจอกัน หุ้ยรู้สึกรีแลกซ์มากรู้สึกสบายมาก ตอนแรกๆอาจจะเก่งๆนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่า เห็นพี่วูดดี้มา เห็น นาน วูดดี้ มาม าก นานแล้วแบบคือนานมากหมายถึงว่าเห็นรายการแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น พี่ นะครับ รู้สึกก็มีไม้เท้าอยู่ หมายถึงว่า คือรู้ เรา สึก ได้ ว่า โตมาด้วยกัน ใช่แล้วก็เหมือนที่เราเคยดูแบบมีแต่แบบ มีแต่คนแบบดังๆอะ คนดังๆมาแล้วก็แบบว่ามีพี่วูดดี้จะสัมภาษณ์แบบว่าจริงจังมากอะไรอย่างเงี้ยเราแรกๆก็เลยจะเก่งๆนิดนึง แต่ว่าตอนแรกที่เห็นคิวว่าจะได้มารายการพี่วูดดี้คือดีใจมาก ใช่ครับอุ้ยได้เป็นวูดดี้ท้อง ใช่ พี่ก็ดีใจนะ เพราะว่าเดือนละที่เราได้มีโอกาสลงคิวกันจนกระทั่งมีวันนี้แล้วด้วยความบังเอิญหรือไม่นะแต่คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่หลายคนที่กำลังสนใจทั้งคู่ก็จะได้มีโอกาสดูกันแบบลึกซึ้งประมาณหนึ่งวันนี้ไม่ได้ดิฟมากนะครับ แต่ก็ค่อนข้างดิฟอยู่ในบางเรื่องที่ ใช่ ในวันนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นได้พูดมากนักแต่อย่างน้อยอยากให้ทุกคนได้รู้สึกแบบที่วูดดี้รู้สึกก่อนหน้านี้คือ ความน่ารักความตั้งใจแล้วก็ความเพียรมากเพียรโคตรดีกว่าใช้คำนี้ เพียรโคตรจะเป็นคำพิเศษที่จะฝากไว้ให้กับตีป๋อเลย เพราะว่าความเพียรเนี่ยมันไม่เพียงพอในยุคนี้ แต่เพียรโคตรเนี่ยโคตรเพียรเนี่ยเป็นคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้คุณไปต่อได้ เพลียนใช่ไหมครับ เพียรเป็นเพียรพยายาม เพี้ยนพยายาม อ๋อเพียนตอนแรกในหัวคือ เพี้ยนเหรอ เพียน ก็ได้อยู่ หวังว่าจะได้มีโอกาสมา connect กันอีกนะครับในคอนเทนต์ต่างๆ หรือว่านอกรายการเผื่อจะได้มีโอกาสเป็นกำลังใจคุณ จะมีคอนเสิร์ตจะมีอีเวนต์อีกทีเมื่อไหร่ ที่จริงเรามีแพลนว่าจะมีแฟนคอนครับ แต่ว่า แฟนคอนซีรีส์ ของซีรีส์ดุ้งกับเธอครับ ครับ แต่ว่ายังไม่ได้เคาะว่าที่ไหนหรือว่าเดือนไหน ใช่ กำลังดูอยู่ มีเดินทางไปต่างประเทศไหมครับ หมายถึงว่าถ้าเป็นแฟนมีต ครับ แบบว่าเล็กๆอะไรเงี้ยมีครับมี อาจจะมีครับอาจจะมี วันนี้ต้องขอบคุณทั้งคู่นะครับ ที่มาคุยกันในวันนี้แล้วก็คงต้องได้เจอกันอีกเร็วๆนี้แน่ๆขอให้โชคดีกับทุกๆอย่างที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณทั้งคู่ ต่อจากนี้ไป ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับพี่วูดดี้ ครับ